ตรงนี้หัวใจเธออยู่ตรงไหนบนทางเดินนี้ตอนนี้ดูไกลออกไปสายลมคอยปลิวผ่านเส้นทางเก่ารถคันเก่ากับถนนที่มันยังคงทอดยาวสวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการท่องโลกธรรมชาติกับปณดาเช่นเคยค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่น้ำตกปอยนะคะส่วนภาพและบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นตามปณดามาเลยค่ะน้ำตกปอยเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของพิษณุโลกอัดแน่นด้วยคุณภาพที่การันตีด้วยรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวปี 2551 รางวัลดีเด่นประเภทองค์กรสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยน้ำตกปอยตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกภายใต้ความดูแลขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้สภาพโดยรอบมีความร่มรื่นเหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนอกจากจะได้ชื่นใจกับสายน้ำตกขนาดใหญ่รายล้อมด้วยทัศนียภาพสวยงามแล้วยังมีกิจกรรมมากมายให้คนรักธรรมชาติได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่น่าสนใจอีกทั้งยังมีบริการบ้านพักไว้สำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยฤดูกาลที่เหมาะสำหรับแก่การท่องเที่ยวสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีแต่ฤดูที่เหมาะสมคือกลางเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงฤดูหนาวสีของน้ำบริเวณน้ำตกจะค่อนข้างใสกระแสน้ำไม่แรงมากเหมาะแก่การลงเล่นน้ำตกปอยนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วยังมีประโยชน์ต่อชุมชนน้ำตกปอยนั่นก็คือการใช้น้ำในการดำรงชีวิตและการใช้น้ำในการทำเกษตรกรรมสำหรับการเดินทางจากอำเภอเมืองพิษณุโลกมุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ทางหลวงหมายเลข 12 ระหว่างกิโลเมตรที่ 59 ถึง 60 จะมีป้ายบอกทางสวนป่าเขากระยางน้ำตกปอยทางด้านขวามือเข้าไปอีก 2 กิโลเมตรก็จะถึงที่ทำการสวนป่าเขากระยางและน้ำตกปอยออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนน้ำแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับภาพธรรมชาติที่แสนจะร่มรื่นเหมาะกับการท่องเที่ยวในวันหยุดต้องห้ามพลาดเลยนะคะใครที่ใช้ถนนสายพิษณุโลกหล่มสักอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านั้นปณดาจะพาคุณผู้ชมไปสถานที่ใดต้องติดตามกันค่ะวันนี้หมดเวลาของปณดาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ